อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าวันที่ 8 มีนาคมเป็นวันสตรีสากลเป็นวันที่ทั่วโลกเฉลิมฉลองและปักหมุดหมายการต่อสู้ประเด็นผู้หญิงและความเป็นหญิงทั้งเรื่องสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคการต่อสู้กับความอายุติธรรมที่ผู้หญิงต้องเผชิญแต่งานนี้ดูเหมือนว่าศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนจะเข้าใจอะไรผิดซะแล้วล่ะค่ะเพราะได้ทำคอนเทนต์สุดบ้งอวยยศอวยชัยให้กับนักโทษหญิง3นิ้วอย่างกับเป็นวีรสตรีเลยทีเดียวทั้งที่จริงแล้วแต่ละคนสร้างวีรกรรมที่ผิดกฎหมายบ้านเมืองล้วนๆโดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความระบุว่าผู้ต้องขังหญิงอย่างฉันยังสู้ไม่ถอย 8 มีนาคมวันสตรีสากลยังคงมีผู้หญิงและเพื่อนผู้หญิงอย่างน้อย 7 คนถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำทั่วประเทศในคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือการออกมาใช้สิทธิเสรีภาพแสดงออกและแสดงความคิดเห็นทางการเมืองพวกเขาทุกคนยังคงต่อสู้ทุกวินาทีจากข้างหลังกรงขังอาจจะเป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นลำบากและใช้พลังยิ่งกว่าเมื่อครั้งที่ต่อสู้อยู่ข้างนอกด้วยซ้ำไปตะวันและบุ้งยังคงต่อสู้ตามข้อเรียกร้องของตัวเองด้วยการวางเดิมพันชีวิตอดอาหารอดน้ำประท้วงพร้อมกับแฟรงค์และบัตบาสน้ำวรุณียังคงสู้ต่ออดทนกับความผิดหวังที่ศาลไม่ให้ประกันตัวครั้งแล้วครั้งเล่าเฝ้ารอวันได้กลับไปทำหน้าที่เสาหลักดูแลครอบครัวของตัวเองอีกครั้งอัญชันยังคงต่อสู้กับการเบียดเสียดความแออัดในเรือนจำความเจ็บป่วยและความชราภาพตามช่วงวัยนับถอยหลังวันที่จะได้รับอิสรภาพกลับคืนมาในช่วงบั้นปลายชีวิตของตัวเองอีกครั้งแม็กกี้ยังคงต่อสู้กับการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งความหลากหลายทางเพศและกฎระเบียบของเรือนจำที่มองข้ามละเลยต่อกลุ่มคนข้ามเพศวรรณภายังคงต่อสู้และอดทนที่จะได้กลับมาเจอหน้าลูกชายทั้งสองอีกครั้งกัลยายังคงต่อสู้กับโรคประจำตัวและความลำบากที่เรือนจำไกลบ้านถึงนราธิวาสศูนย์ทนายชวนฟังเรื่องราวการต่อสู้และชีวิตของผู้หญิงและเพื่อนผู้หญิงที่ยังคงดำเนินอยู่ในเรือนจำจากคดีการเมืองแม้ในห่วงเวลาที่หมดซึ่งอิสรภาพและถูกพัดพรากหลากหลายสิ่งไปจากชีวิตเพื่อเชิดชูส่งต่อกำลังใจและยืนหยัดเคียงข้างพวกเขาทุกคนพร้อมเชิญชวนการชมไลฟ์สดในวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดเลยค่ะเช่นแสดงว่าผู้หญิงทำผิดกฎหมายได้ว่าซ่านอดอาหารกันอีท่าไหนตายยากตายเย็นอยู่ทนอยู่นานรอราษฎรพลีมานานมากแล้วนะพวกสสใกล้กาวไปเยี่ยมในคุกบ้างไหมหรือแค่ใช้เป็นเครื่องมือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเรียกว่าแต่ละคอมเมนต์ไม่ปราณีไม่อ่อนโยนกับวีรสตรี3นิ้วกันเลยทีเดียวเพราะจริงๆแล้วแต่ละคนล้วนมีพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายบางคนก็ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเช่นบุ้งกับตะวันที่ทำผิดซ้ำจนศาลถอนประกันก่อนจะเข้าคุกก็มักจะอ้างว่าใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเองแต่ก็ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นโดยเฉพาะบุ้งที่มีแนวคิดฮาร์ดคอร์ไปที่ไหนก็มีแต่เรื่องขณะที่น้ำวรุณีนักโทษหญิงที่กระทำความผิดมาตรา 112 กรณีตัดต่อภาพพระแก้วมรกตถูกศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก1 ปี 6 เดือนตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 66 กรณีโพสต์ Facebook เป็นภาพในหลวงรัชกาลที่ 10 ขณะเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตเป็นชุดกระโปรงยาวสีม่วงและใส่ภาพสุนัขโดยศาลอุทธรณ์รวมถึงศาลฎีกามีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวน้ำวรุณีเคยใช้วิธีอดอาหารประท้วงอยู่พักหนึ่งแต่สุดท้ายก็ทนหิวไม่ไหวกลับมากินข้าวตามเดิมส่วนป้าคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะนางอัญชันปรีเลิศอดีตข้าราชการเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์จากการแชร์คลิป YouTube หมิ่นสถาบันถึง 29 คลิปทำให้ถูกศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำคุกกระทงละ 3 ปีรวม 29 กระทงเป็นจำคุก 87 ปีแต่จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุกกระทงละ 1 ปี 6 เดือนรวม 29 กระทงเป็นจำคุก 29 ปี 174 เดือนเรียกว่าเป็นนักโทษ3นิ้วที่ถูกจำคุกหนักสุดก่อนจะมีนายบัตบาสที่ทำผิดหนักกว่ามาทำลายสถิติไปแล้วเรียบร้อยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ